เช้านี้เช้าวันพระอย่าลืมทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลกันเด้อเรามาสั่งสมบุญสร้างเสบียงบุญไว้ด้วยกันใครมีโอกาสก็อยู่ทำบุญสถานที่ใกล้เคียงนึกถึงบรรพบุรุษของเราเราตั้งจิตน้อมจิตถึงพระรัตนตรัยถึงเรามีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าเรามาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันวันนี้เป็นวันพระสร้างบุญไว้บุญช่วยอำนวยโชคทั้งทางโลกทางธรรมคำสั่งสอนได้รับยศสรรเสริญเจริญพรสุขทาวรบุญกุศลดลบันดาลเช้านี้ตื่นเช้ามารับอากาศบริสุทธิ์ทะเลหมอกอากาศสดชื่นติดชายทุ่งใครที่มีโอกาสใครที่มีเวลาว่างเว้นจากการทำงานอย่าลืมไปร่วมอนุโมทนาบุญทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาเพื่อที่จะเป็นเครื่องอยู่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจบุญกุศลไม่มีใครหิ้วไม่มีใครหามไปแจกเราถ้าเราไม่ทำถ้าเราไม่สร้างแล้วเราจะหาคุณงามความดีจากที่ไหนดังนั้นจงจำไว้เถิดว่าเราควรสั่งสมบุญสร้างเสบียงบุญไว้ว่าในอนาคตภายภาคหน้าเราไม่รู้ดอกว่าเราต้องไปเจอกับอะไรโดยที่รู้คือเราสร้างเสบียงบุญไว้มีบุญเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปมีแต่บุญกับบาปก่อนที่เราจะดับจิตลงจิตเรานึกถึงจุดอะไรนึกถึงตรงไหนนึกถึงบุญเราก็ไปเสวยสุขนึกถึงบาปเราก็ไปใช้กรรมถ้านึกถึงอาการความโกรธโทสะโมหะก็ทำให้เราหลงผิดจิตใจเราก็เป็นอกุศลหรือไม่เป็นบุญเป็นกุศลดังนั้นจงมีโอกาสจงเร่งรีบขวนขวายชมบรรยากาศเช้าบรรยากาศสดชื่นธรรมชาติบำบัดใครที่มีสุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงก็ให้ชมคลิปนี้แล้วขอให้มีความสดชื่นมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตได้รับอากาศบริสุทธิ์ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ปราศจากสารพิษถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในวันนี้มีฟังเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติเสียงไก่ขันนู่นซุ้มกล้วยตานีนู่นนะกอบเลยตอนปลูกใหม่ไม่กี่ต้นนะหลังจากปลูกเสร็จเต็มเลยอันนั้นเป็นกุฏิข้างบริเวณชายคลองเป็นบริเวณชายคลองให้ดูยังจะที่น้ำเต็มทุ่งนาเราก็ต้องการสูบเอามาลงคลองไว้มันก็จะเป็นรอบๆบรรยากาศรอบๆมีต้นมะพร้าวคลองลายล้อมด้วยคลองนู่นพระอาทิตย์ลำไรแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วชมพระอาทิตย์ได้กันพระอาทิตย์สดใสเช้านี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วโอ้นกกานกฝูงนกฝูงกาก็บินนี่ยังเป็นบรรยากาศสายหมอกยังมีลมหนาวเยือกที่ว่าขาวๆเนี่ยเป็นลมมันไอความเย็นสัมผัสกับซันโอโซนเป็นทะเลหมอกให้ชมบรรยากาศอาจจะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงภาค
ถือว่าวันนี้เป็นวันพระได้เก็บบรรยากาศธรรมชาติบำบัดที่จะได้มาโปรดญาติโยมเห็นคลิปนี้แล้วถ้าไม่คิดถึงบ้านไร่ปลายนาคิดถึงอาชีพเก่าของตัวเองคิดถึงบรรยากาศยามฝนตกมาข้าวล้มโอ้ยใจเกษตรกรห่อเหี่ยวแต่ก็ไม่เป็นระบบนิเวศเป็นระบบของธรรมชาติ